บายดีเกณฑ์เอาวันนี้ที่มาแนะนำวิธีการแก้ไขเพจคอนแทคเนาะแก้ไขอัปเดตกับสุดท้าย delete เนาะเกณฑ์เอาเป็นอย่างไรนั้นก็ติดตามมันเลยเข้ามาตัวนี้เนาะเบื้องต้นก็วิวเนาะหลังจากวิวแล้วก็เลือกเป็นแบ็คเอนด์ก็คือคนเดินเรื่องมันเป็นคอนแทคเนาะเขียนไปใส่เป็นคอนแทควิธีการก็ได้ทำได้เป็นคูปองจะมีเพียงแต่เขียนใส่ว่า contact เอาอัปเดตนี่ครับก็กลับไปหาตัวนั้นพุ่นแหละตัวเราเนาะเราแล้วก็เลือกเล็กอัปเดตของตัวนี้ก็นี่เอาก่อนให้เปลี่ยนจากกับเอาcopy จากตัวนี้มานี่โอเคcontact นี่ก็ contact นี้ลบออก contact update ต่อมาก็ contact update ชื่อของมันก็ contact delete name contact หรือ copy ตัวนี้ name ของมันไปใส่เป็นนี่ปกติก็เข้ามาตัวแอปเนาะแล้วก็ http จากนั้นก็ controller backend เลือกเป็น contact นี้ของอีกแบบตัวนี้ contact ใส่แล้วก็ไปดีเปลี่ยนคอนแทค2 จอตัวไทโทรมันก็จะใส่เป็นโฟนต่อมานี่ก็เป็นอีเมลdescription เป็นโลโก้มันโลโก้contact โลโก้เปลี่ยนตัวนี้ต่อมา contact email ตัวนี้เปลี่ยนเดี๋ยว contact email ไป phone number กับ contact no ใส่ contact no เป็นที่ name กับ contact no ก็บอกกลับมาฟอร์มตัวนี้อยู่ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเนาะ copy ตัวอยู่ใน
born about the about edit นี่ปุ่มตัวนี้ปุ่มตัวก่อนนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอยู่ใน font view ฉะนั้นเวลาเอามาเปลี่ยนเราก็ต้องเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ก็เข้า contact edit contact edit เปลี่ยนตรงนี้ต่อมาการ about delete กับ contact delete เปลี่ยนนี่จะทำง่ายๆหลังจากนั้นเราก็มาตั้งเอามาแก้ไขตัว controller เดียวกัน controller เอา controller copy เอาตัว controller ตัวเบาเนี่ยตัวนี้มี hotstone ก็คือตัวนี้มันมี edit ปีเป็นรูมเนี่ยแล้วเรามาเปลี่ยนชื่อของฟังก์ชันเปลี่ยนจาก about edit เป็น contact edit เนาะกลับมาหาตัวเพจหลังจากนั้นก็ contact edit copy จะเอา contact edit ตัวนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็น contact copy ตัว contact เปลี่ยนกันแล้วที่ให้มันรีเทิร์นไปหาตัวก็แน่นอนเนาะเพราะเราสร้างเราสร้างเพจ contact กันแน่นอนก็ต้องไปหา backend ไปรีเทิร์นไปหา view จากนั้นก็มาหา backend จาก backend ก็มาหาตัว folder contact หลังจากนั้นก็เข้ามาหาไฟล์ view โอเค contact หลังจาก contact มาตัวนี้ก็เป็น contact edit ก็เกี่ยวมาหาไฟล์ตัวนี้เนาะโอเคเนาะลองกดเบิ่งมันสิกลับมาหานี่บ่มาไฟล์เนาะกลับมานี่ตัวนี้ก็เปลี่ยนเนาะตัวนี้ปกติเขาก็ก๊อปไว้ที่นี่ก็ได้เนาะก็เป็น contact ที่จริงมาจากตัวนี้มันมาเป็น table ชื่อ table เป็น table แต่เราบอกอยากกรอบรายเทียกับกรอบพอยิ่งก็ได้กรอบขาดตรงนี้ขาดตรงนี้ไปเบิ้งเนาะว่ามันสีแก้ไขได้บอนะสีดิกได้ลองกดมึงนี่เนาะมันอยู่นี่มันสีฟองว่าedit 1 edit 1 delete 1แต่ delete เนี่ยเรายังไม่ได้สร้างขึ้นมาedit 1 undefined variable about contact edit contact delete contact edit ชื่อมันก็
ตัวนี้ติ๊ก contact contact นู่นตัวนี้ผิดตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้พอเราประกาศเป็นตัวนี้ประกาศตัวนี้เราก็ไปดีเห็นตาบอดที่ลบป้องback refresh กด edit เนี่ยสามารถแก้ไขได้แก้ไขได้เรื่องคืออัปเดตนี่เรายังบ่ได้สร้างอัปเดตนี่เรายังบ่ได้สร้างตัวคอนโทรลเลอร์กดตึ๊บที่เกิดขึ้นเลยเพราะว่าคอนแทคอัปเดตนี้does not exist ก็คือเรายังบ่ได้สร้างเนาะกลับไปหาตัวคอนโทรลเลอร์ใหม่เพราะว่ามันฟ้องว่าคอนโทรลเลอร์ยังบ่ได้สร้างตัวอัปเดตแล้วเดี๋ยวเนาะกลับมาเป็นมาดมีอัปเดตก็ copy ตัวcopy เป็นเดียวกันเนาะเป็นเดียวกันก็เอา คอนโทรลเลอร์ก็กลับมาหาตัวเดนนี่อัปเดตคอนโทรลเลอร์โมเมนต์ขอโทษเลยนะกลับมาหาตัว contact controller จะเป็นตัวชมแล้วตัวอัปเดตนี้เนาะabout อัปเดตนี้มันกลับมาเปลี่ยนกลับมาหาตัวนี้about อัปเดตตัวนี้ก็เป็น contact อัปเดตนี่เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวนี้เป็น contact แล้วก็เปลี่ยนพวกนี้เปลี่ยนจะเป็น contact no contact email request email ตัวนี้ request ตัวนี้เป็น contact อันนี้ก็ contact คือลองไปดูว่ามันที่สามารถอัปเดตได้บ่แก้ไขเนาะแก้ไขแล้วก็ลองดูสิกดอัปเดต no number เอาอัปเดตover จะทำไล่เมลกับเปลี่ยน gmail.com เปลี่ยนอัปเดตจะเป็นโอ้ไอ้ยามันคือรีเทิร์นมาตัวนี้ปกติมันต้องรีเทิร์นมานี่มันต้องรีเทิร์นมา contact view ใครได้แต่กับเป็นอย่างมันคือรีเทิร์นมาตัวนี้ลองเข้ามาเบิ่งตัวนี้ใหม่ดูเข้ามาเบิ่ง controller แล้วก็มันรีเทิร์น view เพราะมันรีเทิร์นaboutเราก็ต้องไปหาว่า return contact view กลับมาหาตัวที่กับมาเวฟติดกับ contact view กับ contact view นี่ให้มัน return มาเป็น
ลองใหม่ก่อนแก้ไขใส่ศูนย์หน้าใส่ศูนย์ข้างหน้าโอเคใส่ศูนย์ข้างหน้าครับเด็กโอเคเนาะมันจะกลับมาหารีเทิร์นตรงนี้เรากลับมาตัวคอนแทครีเทิร์นตรงนี้ถือว่าสำเร็จเนาะยัง delete คือการเนาะ delete กับแบบเดียวแบบตัวเมื่อกี้นี่เลยเนาะความหมายตัวในส่วนของ controller ตัวนี้เนาะ controller ตัวนี้ contact controller ตัวนี้ที่เราสร้างขึ้นมาเอายังบ่ได้มาประกาศนำใช้ตัวนี้เด้อโอเคเนาะประกาศใช้แบบไหนนะต่อตัวนี้เลย copy ตัวนี้มาก็ไปเอา contact delete contact delete เนาะโทษเป็นวอลปิดวอลถือแล้วก็มาเลือกเป็นเว็บเนาะเลือกเป็น delete contact delete ตัว about นี่ก็เปลี่ยนเป็น contact นี่นึงได้นี่ก็ได้มีอะไรลองดูyes กด delete มันกดปังนี่บอกเรียบร้อยนี่ตัวนี้ขึ้นมาอีเมลเปลี่ยนอีเมลใส่enter สำเร็จเข้ามานี่เรียบร้อยแก้ไขเพิ่มแก้ไขแล้วก็ลบแล้วก็ปลดคือว่าจบถ้าว่าผู้ใดมีความคิดความเห็นหรือว่าอยากได้โค้ดของใครไปปรับปรุงหรือว่าไปใช้หรือว่าอยากไปพัฒนาต่อง่ายๆคือได้โค้ดของใครไปพัฒนาต่อให้ติดต่อมาคอยส่งอีเมลหรือว่าแชทเมสเซจมาเดี๋ยวคอยส่งให้เลยมีการทำว่าคิดที่ถูก